ชีวิตเราของเราสู่เปิดจอรอรีแล้วเราอยู่กับอรุณรุ่ง EP ที่7นะครับผม EP นี้เขาแบบปูมาให้เราเขาจะดราม่าหรืออย่างไรมันเป็นการปฏิวัติเนาะก็เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงถึงแม้เราจะรู้ว่าการปฏิวัติมันสำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรต่างๆคือเรารู้ว่าแบบตามประวัติศาสตร์อ่ะมันสำเร็จจริงๆแต่ว่ามันก็คงจะสำเร็จตามประวัติศาสตร์แหละแต่ว่าระหว่างทางล่ะซีรีส์มันเติมเนื้อเติมน้ำเติมอะไรไปได้ไงมันจะเป็นยังไงเรามาดูด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็รีแคปมันตอนท้ายนะผมไป let's go ฮะไปไหนกระเป๋าไปไหนหรือว่ากระเป๋าเงินเหรอประกันตัวเหรอก็ง่ายๆกันอย่างนี้เลยหรือเพราะถ้ามีคนเจอเอกสารที่ฉันเบิกงบออกมาโดยที่ไม่ใช้กับโครงการเนี่ยเราสวยแน่ ท่านชายสบายพระทัยได้เลย ตอนนี้เงินมากขึ้นกำไรต้องมากขึ้นอยู่แล้วรับรองว่าสิ้นเดือนนี้ทั้งกระหม่อมทั้งท่านชายเราจะกลายเป็นเศรษฐี อ๋ออ๋อพูดอะไรล่ะไม่มีสัจจะในหมู่โจรเอาไปคืนกระทรวงก็ยังเหลืออีกเพียบฉันจะใช้เงินซื้อทุกอย่างให้หมดเลยที่ท่านพ่อกับท่านพ่อสู้ฉันไม่ได้หรอก แต่ความรวยไม่รู้เรื่อง อันนี้คือธินกรทำเหรอหรือว่าใครทำพบไม่หิวหรอ ปากกระหม่อม อ๋อเขามากินข้าวกันโอเคพวกเขาอดอยากทุกข์ยากแต่พวกเราไม่ คนฟุ่มเฟือยจริงด้วย เราทำแบบนี้เหมือนกำลังเหยียบย่ำคนที่กำลังทุกข์ยากเลยเนาะ กระหม่อมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นดูสิพอทำให้ฝ่าบาทบอกสนุกไปด้วยเลย ก็ไม่อยากทำร้ายคนที่รักปัญหาเศรษฐกิจมันก็ เกิดขึ้นทั่วโลกอะแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาง่ายๆที่จะแก้ไข ตอนนี้เจ้านายทุกพระองค์เขาก็พยายามหาทางที่จะแก้ไขกันอยู่ แต่สำหรับคนที่ทุกข์ยากเจ็บป่วย รอไม่ได้ ไม่มีกินพวกเขารอไม่ได้นะกระหม่อม ผมรู้ แต่ผมไม่ได้มีอำนาจพอที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ ถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งที่จะมาพาสยามเราให้รอดพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ผมก็ยินดีที่จะสนับสนุนเขามากๆ จริงเหรอกระหม่อมถ้าหากเรามีหนทางที่ทำให้ประชาชนพ้นจากความทุกข์ยากฝ่าบาทจะทรงสนับสนุนไม่ขัดขวางแล้วก็ไม่มองว่าคนที่เข้ามาแก้ไขเป็นศัตรูใช่ไหม ก็ต้องใช่สิพบก็ถ้าเขาหวังดีกับประเทศเรา ผมก็ต้องยกย่องเชิดชูเขาสิผมจะไปเกลียดเขาทำไม อ้ายกลัว อะไรอยู่พบ ฝ่าบาทของไอ้ภพ อย่าพึ่งท่านพ่อ ว้ายเชี่ยเดี๋ยวนะ กูจะต้องพึ่งเรื่องไหนก่อนเนี่ย พระองค์ชายพระองค์ชายพระองค์ชายจะทำอะไรท่านชายทีเพราะกูต้องถามมึงต่างหากว่ามึงมาล่อลวงอะไรลูกชายกูอีกฮะท่านพ่อคือพ่อปกป้องมันเหรอ อยู่แล้ว บอกว่ามีราชการต่างเมืองเนี่ย จริงๆแล้วไปอยู่กับมันใช่ไหม เนี่ยนะเหรอธุระของมือขอโทษ บอกมาสิ ที่นี่ อ้าว
ท่านลงมาได้อย่างไรเพคะ อุ้ย หญิงนัดพี่ทินมาเองเพคะ ท่านลุงเสวยอะไรมาหรือยังเพคะ มาเสวยกับพวกเราสิเพคะ หญิงสั่งอาหารไว้เยอะแยะเลยเพคะ ธินกรไม่ได้มากับภพทีล่ะ พบมากับคุณจันทรเพคะ พอดีเจอกันหญิงก็เลยชวนมานั่งด้วยกันเพคะ คำซ้ำไม่ได้คำซ้ำไม่ได้น้องว่าคำซ้ำไม่ได้เลิศเพื่อนหญิงพลังหญิง เชื่อน้องจะโดนตบนี่ว่ะ ธินกร เรียกซะเสียงนุ่มเลย แต่จะตบหน้าลูกเนี่ยนะ ตกลงลูกนัดกับหญิงสิริจริง ๆ ใช่ไหม ลูกก็จะมาคุยกับท่านพ่อเรื่องนี้อยู่พอดี เรื่องอะไร ลูกอยากถอนมั่นกับฤทัยสิริ คิดอะไรอยู่อ่ะ เสียสติไปแล้วเหรอพ่อยพบเนี่ยเหรอ ลูกถึงคิดที่จะทิ้งผู้หญิงดีๆอย่างหญิงสิริไปอ่ะ ก็เพราะว่าน้องสิริเป็นคนดีนี่แหละเพคะ เขาถึงไม่ควรจะมาเสียเวลากับลูก ท่านพ่อก็รู้ว่าลูกไม่มีทางเป็นสามีที่ดีให้กับหญิงสิริได้ ยังไง ถอนมันแล้วยังไง จะไปอยู่กับมันน่ะเหรอตื่นสักทีเถอะ เรื่องของลูกมันไม่มีใครยอมรับได้ ลูกจะทำให้เวลากลวาทินของเราต้องพังพินาศ พังพินาศเหรอเพคะท่านพ่อ ที่ลูกทำตามคำสั่งของท่านพ่อมาโดยตลอด ที่ลูกเรียนตามที่สั่งทำงานตามที่สั่ง คิดถึงแต่วรากุลวาทินนี่ลูกต้องทำอะไรอีกมันถึงจะเพียงพอท่านพ่อ เป็นผู้ชายไง เป็นผู้ชายเหมือนคนอื่นเขาอะแต่งงานมีลูกมีเมียสืบราชสกุล ไม่ใช่มัวแต่คิดเพ้อฝัน ไปทำเรื่องวัดศรีกับมันน่ะคือใครรู้เข้าเนี่ยราชสกุลของเราต้องตกเป็นขี้ปากของคนทั้งกรุงเลย จริงไหมคะลูกคงทำให้ท่านพ่อต้องรับอายขายขี้หน้าจริงๆเอาอย่างนี้ไหมเพคะท่านพ่อตัดลูกออกจากราชสกุลไปเลยแล้วท่านพ่อก็ลืมไปซะว่าเคยมีลูกที่น่าอับอายคนนี้อยู่ ก็นั่นแหละ อะไรกันอะไรกันโอ้ยพ่อวสินนี่ถึงกับจะลงไม้ลงมือกันเชียวหรือ ยังไงลูกก็ต้องแต่งงานกับหญิงสิริไม่ว่าลูกจะอยากแต่งหรือไม่ก็ตาม ดักเลยเหรอ เอาดี จะไปไหน อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค นึกว่าพ่อจะมาดัก ไม่อยู่นะสิ ไม่มีเวลาแล้วนะพบปล่อยไว้นานวัน ไม่รู้ว่าทางฝ่ายนั้นจะได้ข้อมูลอะไรไหม เราคงต้องลงมือเปลี่ยนแปลงประเทศเร็วๆนี้ ไม่อย่างนั้น อาจจะไม่มีโอกาสอีก แล้วทีนกรไม่เอากลับบ้าน ให้มันสักทีไม่ได้อ่านสักทีเนาะหรืออันเนี้ยเฮ้ยแอบลืมปิดประตูนะ มุมเมื่อกี้ เห็นนะ พบได้กำหนดการมาแล้วใช่ไหม ผมจดไว้แล้ว จะเอามาให้ท่านกิตติ
ตั้งแต่ที่ร้านอาหาร ท่านชายทินก็ขาดการติดต่อไปเลย เข้าใจจริงปะวะกลัว ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะพบแต่ตอนนี้เราได้เวลาที่เหมาะสมแล้ว หมายความว่าอย่างไรคะ ฝ่ายทหารบก ทหารเรือ และพลเรือนจำนวน 115 คนเห็นตรงกันว่า เราควรเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน อีกแค่2 วัน ใช่ เราไม่รู้ว่า2 คนที่ถูกจับไปจะหลุดพูดตอนไหน เราต้องเร่งลงมือแล้ว นี่จะเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของพวกเรา เราจะไม่เจอกันอีก เชี่ย จนกระทั่งวันก่อการ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังแผนการไว้ให้ดี ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ทินพอเอง อุ้ยขอโทษเสียงดังเปล่าไปแล้วเปล่าไม่อยู่แน่เลย น้องออกทางระเบียงปะหรือออกแต่ว่าน้องก็ไปได้เลยปะเพราะว่าพ่อออกไปทำงานมา โอ้ยหัวใจจะไม่เหลือละนั่งรอแล้วหรือเปล่า5 4 3 2 1ปึ้งฟาบาทโอ้ยเชยไม่รู้จะต้องรู้สึกยังไงดีอะหม่นหมองในหัวใจไปหมดพบตื่นแล้วปะอ๋อไม่ตื่นโอ้โอ้ยอย่าร้องไห้สิผมเป็นอะไร ฉันรอผมเป็นสวิตหลับไป กำลังคิดว่าพระองค์ชายจะไม่ยอมปล่อยท่านชายออกมาอีกแล้ว แต่ไม่ใช่เด็กแล้วนะไม่ยอมก็แอบออกมาสิ กระหม่อมรู้ ท่านชายของไอ้ภพเก่งที่สุด มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า บอกฉันได้นะพบมันจะบอกได้ยังไงอ่ะบอกเหรออีก2 วันฝ่าบาทเรากระหม่อมที่นี่ได้ไหม ทำไมล่ะพบ กระหม่อมมีงานสำคัญ หากฝ่าบาทเรากระหม่อมที่นี่กระหม่อมจะได้สบายใจ งานสำคัญ ทินน่าจะพอรู้แล้วปะขนาดเนี้ย งานสำคัญอะไรพบให้ฉันช่วยได้ไหม ฉันช่วยพบได้หมดทุกอย่างเลยนะ งานสำคัญทุกอย่างที่พบว่าพบบอกฉันได้เลยต้นแรกเห็นพบต้องเครียดแบบนี้ รู้ไหม จะช่วยพบได้หมดเลย ทุกอย่าง โอ้ยอย่าร้อง ฝ่าบาทแค่อยู่ที่นี่ก็พอแล้ว มีอีกอย่างหนึ่ง
ที่กระหม่อมอยากให้ฝ่าบาทรู้ I love you เหรอ ต่อจากนี้ อ๋อ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฝ่าบาททรงทราบไว้ ว่ากระหม่อมไม่เคยคิดร้ายต่อฝ่าบาท คือทินน่าจะพอรู้นะ มันหินมาเยอะมากๆเลยใช่ไหม กระหม่อมรักฝ่าบาท รักมากๆรักมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรักมากกว่าชีวิตตัวเองซะอีก โอ้ย อะไรเนี่ยให้พบคุณจะมีวันหนึ่งไหมวันหนึ่งที่เราจะได้รักกันอาจดูมันไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทางก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจเมื่อดวงตะวันยังได้พบพื้นดินยามรุ่งสางต่อให้เป็นเพียงเวลาไม่นานฉันจะเฝ้ารอจนถึงแสงแรกของวันใหม่จะมีวันนั้นไหมวันหนึ่งที่เราจะได้รักกันอาจดูมันไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทางก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจแม้ดวงตะวันยังไม่พบพื้นดินยามรุ่งสางต่อให้เป็นเพียงเวลาไม่นานฉันจะเฝ้ารอจนถึงแสง ฉันว่าธินกรเนี่ยยังไงก็รู้เว้ย โอ้ยอ๋อยังไม่ถึงอ๋อพ่อมาตบหน้าที่นี่เหรออันนี้คือจะรอดูแต่ตบหน้าอย่างเดียวไม่รู้ว่าคือไม่อยากให้น้องโดนไง24เถอะขอร้อง ไม่อยากลุ้นแล้วกลัว วันพรุ่งนี้ ห้ามออกไปไหน ฝ่าบาทรอกระหม่อมอยู่ที่นี่ห้ามออกไปไหน พบย้ำหลายทีจนผมจะกลัวจริงแล้วเนี่ยวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรพบหืม ไว้เสร็จงานกระหม่อมจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง ถ้าคิดว่าเป็นเซอร์ไพรส์มันก็จะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่แหละธินกร แบบใหญ่บึ้มๆเลยโอ้ยผมไม่ไหวแล้ว ไม่โคตรอึดอัดเลยอะน่ารักอะตอนนี้ผมจะถอดสมองแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาจิตไปไว้ตรงไหนดีอะอย่าทำแบบนี้ ให้มันเกิดสักทีจะมาบิวกันอยู่อย่างนั้น ขอร้องเถอะไม่ไหวแล้วโว้ยน้องรู้อยู่แล้ว แต่คิดง่ายๆว่าน้องอาจจะคิดว่าคิดในทางที่ดีไงเขาจะมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าแต่คนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณก่อนเนี่ย อาจจะเป็นคุณวสินทร์นะครับโอ้ พบเหรอ ไม่พบอันนี้อย่าไปพบเจอเลย ทำไมอะ ไม่ลืมซ่อนค่ะ ท่านพ่อ ไม่นะ คิดว่าแค่นี้พ่อจะหาลูกไม่เจออย่างนั้นเหรอกลับบ้าน ลูกไม่กลับ ลูกจะอยู่ที่นี่ นี่ท่านคิดว่าเลือกได้อย่างนั้นเหรอเอาจับตัวท่านชายไป ไม่ท่านพ่อปล่อยลูก ท่านพ่อปล่อยท่านพ่อลูก
จะอยู่ที่นี่ทั้งพ่ออยากเอาลูกกลับไป โอ้ย ลูกจะอยู่ที่นี่ โอ้ยเฮ้ยขังเนี่ยอุ้ย อยู่ในนี้แหละ แล้วอย่าหวังว่าจะได้ออกไปเจอมันอีกอะ เอาเลยท่านพ่อขังลูกไว้เลย แต่ตราบใดที่ลูกยังมีลมหายใจอยู่ ลูกจะหาทางออกไปตามหาพบ ธินกรไอ้พวกมันทำอะไรลูกอะลูกชายที่พ่อเคยภูมิใจทำไมถึงได้เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ฮะ ลูกไม่ได้เปลี่ยนไปท่านพ่อ ลูกแค่เป็นตัวของลูก ลูกแค่อยากอยู่กับคนที่ลูกรักอะแค่อยากอยู่กับคนที่รักอะแค่นี้อะผิดมากเหรอท่านพ่อ ชีวิตของลูกมันไม่ใช่ของลูกคนเดียว ลูกคือเกียรติยศของราชสกุลนี้ เกียรติยศเนาะถ้าลูกต้องมีเกียรติยศอะแต่ลูกไม่มีพบลูกไม่มีมันดีกว่า เกียรติยศไม่เคยทำให้ลูกมีความสุขเลยท่านพ่อมันทำให้ลูกมีแต่ความทุกข์ทำให้ลูกมีแต่ภาระลูกแค่อยากขอเป็นอิสระแค่อยากขอไปอยู่กับคนที่รักอะขอแค่นี้เลยทั้งชีวิตลูกไม่เคยขออะไรท่านพ่อเลยอะท่านพ่อให้ลูกได้ไหมอะ หยุดคิดตื้นๆแบบคนโง่ได้ไหมคิดว่าไอ้ความรักปิดๆเบี้ยวๆแบบนั้นน่ะมันจะทำให้ลูกมีความสุขได้อย่างนั้นเหรอลูกจะต้องโดนดูถูกเหยียดหยามโดนหัวเราะเยอะลูกจะต้องอยู่อย่างตายทั้งเป็น ตายไม่เป็นหรอก แต่ตอนนี้มันก็เหมือนไง ตายอะไรกับตอนนี้ ตอนนี้ท่านพ่อก็กำลังฆ่าลูกให้ตายทั้งเป็นเหมือนกัน คิด ต้องเราทำขนาดนี้เลยเหรอท่านพ่อ ขอได้ไหม ขอให้ลูกได้ไปอยู่กับพ่อได้ไหมอ่ะ ขอให้ลูกได้ไปอยู่กับพ่อได้ไหมอะลูกรักเขารู้ไหมว่าแต่ละวันที่พบเขาไม่อยู่ มันผ่านไปยากแค่ไหนสำหรับลูก จนเขากลับเข้ามาในชีวิตลูกกันพ่อลูกถึงจำได้ว่าความสุขมันเป็นยังไงลูกถึงจำได้ว่ารอยยิ้มของลูกมันเป็นยังไงลูกขอได้ไหมขอให้ลูกได้มีความสุขได้ไหมขอได้ไหมอะ นี่คือสิ่งเดียวเลยที่ลูกจะขอจากท่านพ่อ ตอนนี้ใครได้ยินก็ช่างมันเลยกูไม่สนใจละ นี่คือเรื่องเดียวที่พ่อให้ลูกไม่ได้ โอ้ยงั้นกูก็ยอมตายเถอะ หากกลางคืนยาวนานและดูเงียบเหงาเท่าไรสุดท้ายต้องมีรุ่งเช้าที่กลับขึ้นมาธัญญา เรื่องของหลานกับพบมันเป็นยังไงกันแน่ ขัน ย่าได้ยิน ที่หลานทะเลาะกับพ่อวสินทร์ไม่จริงเหรอลูกหลานกับพบ ธัญญารัก
ขอประทานอภัยที่ทำให้ทัญญาต้องเสียพระทัย เพราะเหตุนี้ใช่ไหม ที่ทำให้นวลกับพบต้องตัดขาดจากวงของเรา เข้าใจเถอะนะได้โปรด แต่ว่าทัญญาอย่าได้ถือโทษโกรธพบเลยนะหลานผิดเป็นคนเดียวหลานผิดเองทั้งหมดเลยหลานขอประทานอภัยที่ทำให้ทัญญาต้องผิดหวังในตัวหลานหลานขอประทานอภัยจริงๆหลานเข้าใจดีว่าความผิดครั้งนี้ของหลานมันยิ่งใหญ่นะต่อไปหลานจะไม่กลับมาให้ทัญญาต้องเห็นหน้าอีก ในนี้มีเงินทอง ของมีค่าของย่าทั้งหมด ย่ายกให้หลาน เอาไปตั้งตัว ไปอยู่กับคนที่หลานรักนะ เอาไปลูกเอาไป ทัญญาไม่โกรธไม่เกลียดหลานเหรอย่ าจะโกรธจะเกลียดหลานทำไม หลานแค่อยากไปมีชีวิตของตัวเอง แต่ว่าหลานทำให้วัฒนธรรมที่ต้องเสื่อมเสียนะหลานทำให้พระราชวัฒน์ที่ต้องเสื่อมเสียหลานทำให้ราชสกุลเราต้องพังพินาศนะทัญญาที่ละก่อนสัญญานะเกียรติยศศักดิ์ศรีพวกนั้นถามว่ามันจะต้องแลกมากับความทุกข์ทรมานเจ็บปวดของลูกหลานย่าคนนี้ไม่เลือกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกน้องที่ละก่อนจากนี้หนูจะต้องเข้มแข็งไปอยู่กับพ่อส่วนตรงนี้ไม่ต้องห่วงย่าจะพูดกับท่านพ่อให้เองรอให้ท่านพ่อท่านหายโกรธให้อารมณ์เย็นลงกว่านี้แล้วย่าจะส่งข่าวให้หลานพาพบมากราบขอเข้ามาท่านพ่อนะลูกนะ โอ้ยขอบคุณคุณย่า ไป คุณย่า MVP ในทุกๆเรื่องหมายถึงว่าแบบคุณย่าในอดีตอ่ะขอบคุณมาก ไปลูก อาจารย์สัญญานะ จ้าไปลูกไป จากที่ดูรายชื่อที่สองคนนั้นสารภาพมาเนี่ยแทบไม่มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่เลยแล้วก็ไม่ใช่คนที่ควบคุมกำลังพลสำคัญ แบบเนี้ยจะทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้จริงหรือ เราไม่ควรชะล่าใจ พวกนี้จบจากฝรั่งเศสทั้งนั้น หากคิดที่จะเปลี่ยนแปลงจริง อาจจะรุนแรงกว่าที่เราคาดเอาไว้ก็ได้ ตอนนี้หมายจับออกเนี่ย อธิบดีแจ้งว่าจะแล้วเสร็จภายใน 11 โมงไปค่ะ แต่มาปะเขาบุกมาแล้วปะ พวกมึงเป็นใครเนี่ย โอ้ยเชี่ยจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ลูกหลวงเจ้านายรู้ไหมว่าโทษสถานใด ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ ขณะนี้คณะราษฎรได้ยึดอำนาจการปกครองแผ่นดินไว้ได้แล้ว คณะราษฎรไม่มีความประสงค์จะทำร้ายผู้ใด แต่หากขัดขืน เราก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด อ๋อมันจบในแค่นี้เลยใช่ปะแต่พ่อนางไม่ยอมหรอกมั้ง ประกาศคณะราษฎร ราษฎรทั้งหลาย พึงรู้เถิดว่า ประเทศเรานี้เป็นของราษฎร
ประกาศให้ประชาชนทั้งหลายทราบบัดนี้ประเทศสยามได้เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วอำนาจในการบริหารประเทศตกเป็นของราษฎรคณะราษฎรได้เข้าควบคุมสถานที่ราชการและพระบรมวงศานุวงศ์ไว้เรียบร้อยขอให้ประชาชนทุกท่านอย่าหวาดวิตกและจงร่วมกันรักษาความสงบของบ้านเมือง อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปเลยเนาะ ได้สิ ถ้าฝ่าบาทไม่ปล่อยมือกระหม่อมก็จะไม่ปล่อยมือฝ่าบาทแน่นอน ตราบใดที่ฉันยังอยู่พวกแกจะไม่มีวันได้สมหวังไปด้วยช่วยฉันด้วย ไม่ทันได้เจอพบเลยอะเกิดเรื่องซะก่อนเดี๋ยวผมจะไปบอกพบให้ผมมาช่วยเรา สุดท้ายสิ่งที่ผมเลือกมันคุ้มจริงๆหรือเปล่า เอ้า ดวงตะวันแค่พื้นดินที่มันไกลแสนไกลแต่ฉันเชื่อว่าไม่ได้ แล้วอันนี้คือฉันต้องรู้สึกยังไงหุยเชื่อไม่รู้ยังไงอะคือผมพูดจริงๆนะว่า EP นี้มันเต็มไปด้วยความอึดอัดเลยเว้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องราวเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ซีรีส์ก็บิ้วเรามากๆว่าเรื่องมันต้องเกิดแบบนี้แน่นอนเรื่องมันต้องคือเรื่องมันต้องใหญ่มากๆแน่นอนเพราะว่าโอ้โหดูเขาบิ้วพบทีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอจบมาแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบแต่ละคนกำลังรู้สึกอะไรอยู่วะคือฝั่งเจ้าฝั่งไหนคงจะรู้สึกในความรู้สึกแบบว่านะแบบอยู่ๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะเนาะแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบทุกอย่างมันเหมือนถูกกริปไปหมดเลยอะไรอย่างงี้เปล่าแบบโลกมันเปลี่ยนไปแบบอยู่ดีๆตื่นขึ้นมาโลกก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะกำลังช็อกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแต่ฝั่งทหารฝั่งอะไรเงี้ยคณะราษฎรต่างๆเขาก็จะยิ้มแฉ่งอยู่พอสมควรเหมือนกันเลยเราก็รู้สึกว่าแบบพี่จะรีบจบทำไมแล้วบิ้วกันมาเนี่ย22 23เนี่ยไม่ต้องเล่า24ไปเลยให้มันจบจะมาบิ้วกันร้องไห้จุกชิกทำไมโอเคทุกคนคือใน EP เนี้ยอันนี้ผมขอรีมาร์คนิดนึงว่าสำหรับผมนะเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยผมอาจจะยังไม่เก่งมากทุกคนมาแชร์กันได้เพราะว่าสำหรับผมหลักๆเนี่ยโดยเราจะพูดถึงความรู้สึกต่างๆดีกว่าเนาะคือสำหรับผมรู้สึกว่าเมื่อมันใกล้ถึงเวลาปฏิวัติมากๆเนี่ยสิ่งที่มันได้คือผมรู้สึกว่าผมจับอารมณ์ไม่ถูกเลยเว้ยว่าผมต้องรู้สึกยังไงกันแน่สำหรับตัวของภพทีเองที่รู้สึกเนี่ยคือเขาก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นความเสี่ยงอันยิ่งใหญ่สำหรับเขาเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงของการที่แบบว่าภารกิจจะสำเร็จไหมเราจะได้กลับมาอยู่กับคนที่เขารักไหมหรือว่าอะไรก็ตามอาจจะในความรู้สึกเขาอาจจะเหมือนแบบเป็นฟีลเป็นวันสุดท้ายของเขาหรือเปล่าหรือว่าแบบความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงในเลเวลที่เขาคิดไว้ประมาณนั้นสำหรับธินกรเองก็เราก็ยังมีความสงสัยข้องใจอยู่เล็กน้อยว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ภพทีปล่อยหินมาให้เรื่อยๆเนี่ยน้องพอจะเก็ตบ้างไหมหรือว่าน้องพอจะเอะใจไหมหรือว่าแบบมันต้องเรื่องนี้แน่นอนน้องรู้ป่ะวะอะไรเงี้ยหรือว่าน้องแค่คิดว่ามันก็มีแวบหนึ่งที่ผมคิดว่าน้องคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์วะอะไรเงี้ยแต่มันถ้ามองว่าเรื่องนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์มันก็เป็นเซอร์ไพรส์แหละแต่ว่าหมายถึงว่าเซอร์ไพรส์สำหรับเราความรักอะไรเงี้ยต่างๆน้องก็ดูเหมือนจะโอเคจะรับได้ถ้ามันเกิดการปฏิวัติจริงๆมันจะเป็นคือผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันตีกันหมดเลยมันสำหรับผมคือผมอึดอัดมากผมรู้สึกว่าพี่ขึ้นวันที่24ให้ที24ด่วนๆเลยตอนนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะรอคอยการปฏิวัติที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็จบให้ค้างคาว่าสรุปแล้วจริงๆพี่คิดอะไรกันอยู่หน้าตาที่พี่สื่อสารออกมาแบบนั้นมันคืออะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วความรักของเขาต่อไปมันจะเป็นยังไงแล้วตอนต่อไปที่ตัดมาให้ดูเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็ตัดมารักกันเดี๋ยวก็ตัดถอดแดนแล้วก็ตัดมาคือวนอยู่อย่างนั้นจะไปเป็นเหมือน11 ปีที่ห่างกันอีกบอมองหน้ากันแล้วก็ซาบซึ้งถึงความรักที่เคยผ่านมาแต่ว่าไม่รักกันอีกแล้วมันจะเกิดเรื่องอะไรอีกล่ะอันนี้มันมีในประวัติศาสตร์ที่เล่าให้ฟังไหมเรื่องของคู่นี้ก็อยากจะรู้แล้วตอนนี้เลยกลายเป็นว่าอึดอัดมากอึดอัดคือหัวใจจะระเบิดออกมาเลยตอนนั้นมันรู้สึกว่าแบบก็ไม่รู้จะต้องรีแอคยังไงออกมาแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาไล่ดูรีแคปหน่อยดิทุกคนว่าผมอยากพูดถึงซีนไหนบ้างมันเลื่อนมาเจอพอดีผมพูดเรื่องนี้ก่อนเลยชายฉัตรได้โปรดหยุดทุกอย่างที่คุณทำณตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันทีได้ไหมผมขอร้องว่าคุณอย่าทำอะไรแบบนี้อีกเลยคือเมื่อไหร่เขาจะตรัสรู้สักทีตอนนี้เนี่ยมันไม่ทันแล้วคงไม่ทันแล้วจริงๆแล้วแหละในการกระทำแบบนี้คือผลกระทบของการที่เขาต้องการแค่คำชมคำเดียวหรือว่าต้องการให้ครอบครัวสนใจเขาอะมันเป็นได้ขนาดนี้เลยอะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้หรือว่าพิจารณาได้เห็นเหมือนกันนะว่าแกไม่รู้หรอกว่าความบ้าของคนที่ต้องการความสนใจอะแล้วแกไม่เคยให้เขาเลยสักครั้งแล้วเป็นปมในชีวิตเขาอะเขาทำอะไรได้บ้างแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งที่น้องจะได้รับอะก็คือคำดูถูกคำด่าว่าและความเกลียดชังเหมือนเดิมอะน้องจะไม่เคยได้
ได้รับความรักอะซึ่งจริงๆแล้วอะผมพูดตรงนะว่าชายฉันอะคือผมรู้แหละว่าเขาทำด้วยความไม่รู้คือจริงๆตอนนี้เหมือนเขาตามมืดบอดจริงๆแหละเขาไม่รู้อะไรเลยเว้ยเขาทำไปแค่นั้นเพื่ออยากให้พ่อยอมรับเขาจริงๆจะลงเงินไปแค่ไหนเขาก็แค่คิดว่าเนี่ยเงินในคลังเนี่ยก็ไปหยิบมาก่อนเดี๋ยวก็ตอนแรกก็ได้นี่ได้เงินมานี่ก็เอามาแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวพอได้เงินเนี่ยเดี๋ยวก็ไปคืนคลังแล้วก็เอากำไรเก็บมาฟิลแบบไปยืมเงินต้นมาก่อนแล้วก็เอามาเทรดประมาณนั้นแต่ก็ไม่รู้ไปไว้ใจคนอื่นมากเกินไปคนนี้ก็ไม่ได้ดีมันก็ฟิลการพนันป่ะที่แบบว่าให้ตายใจไปก่อนว่าได้มาตั้งแต่แรกแล้วแบบเดี๋ยวรอบหน้าก็โกหกเอาเงินให้มันเยอะมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายเป็นไงก็อิ่มอมก็โกหกแล้วก็ไม่ได้ก็จากนั้นก็หุ้มเงินไปเลยแล้วมันถึงการปฏิวัติอีกจบคือไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วตัวของชายฉัตรนี้หรือเปล่าที่จะเป็นปมที่ทำให้2คนนั้นทะเลาะกันว่าคือสมมติว่าธินกรเข้ามาหาว่าแบบช่วยพี่ชายหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วพวกพี่อาจจะบอกว่าแบบการที่เขาจะเลือกช่วยอ่ะมันก็เท่ากับว่าการที่เขาทรยศกับการปฏิวัตินี้ของเขาเหมือนกันว่าเขาก็เลือกข้างเลือกฝ่ายที่จะมาช่วยเจ้าบางคนอะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมิชชั่นของเขาคือการที่ไม่เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นกลางให้มากที่สุดอะไรเงี้ยการที่เขาจะช่วยด้วยอะไรก็ตามอ่ะคืออาจจะมีบุญคุณอาจจะมีอะไรก็ตามแต่เขาทำกันไม่ได้ป่ะเข้าใจป่ะมันก็เหมือนกับการกลืนน้ำลายตัวเองเหมือนกันแล้วก็ทรยศต่อสิ่งที่เขาทำต่อมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเขามั่นคงกับสิ่งนี้มากๆอะไรเงี้ยแล้วคนที่เขารักอย่างธินกรล่ะที่เขามาขอคนรักมาขออะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงคือมันเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่ามันถึงต้องทะเลาะกันใน EP ต่อไปแต่ก็รับผลกรรมไปนะท่านชายฉัตรที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปเนาะแต่พ่อนี่ก็สลิงแตกเกินแต่ตอนแรกที่ขอบคุณเพื่อนหญิงพลังหญิงมากเลยนะจันทรกับท่านหญิงสิริเนาะที่มาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจคือขอบคุณมากๆอ่ะที่เขาเข้ามาแล้วก็ยอมรับทุกอย่างได้ตั้งแต่แรกเนาะแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือปกป้องธินกรมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพ่อเขาไม่ฟังอยู่แล้วอ่ะคือผมให้เลยนะว่าสุดๆเลยคือด้วยความที่ตอนเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากด่าพ่อวสินทร์แล้วเนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆนะทุกคำพูดที่มันออกมาคือเขาอาจจะทำตัวไม่ดีมากๆเลยนะแล้วเขาให้สิ่งนั้นกับลูกเขาไม่ได้จริงๆซึ่งมันเป็นความสุขเดียวของลูกอะแต่เราเข้าใจเว้ยว่าสิ่งที่พ่อจะสื่อมินิ่งมันอยู่ในทุกเมสเซจที่เขาพูดออกมาคือจริงๆแล้วเขาเป็นห่วงแหละเขาไม่อยากให้ลูกเขาต้องไปถูกเหยียบย่ำเหยียดหยามมันเป็นแค่สิ่งนั้นแหละแต่ว่าพ่อก็เทรดตรงเกินอะในรูปแบบที่แบบว่าสรุปแล้วอะณตอนเนี้ยคำว่าเป็นห่วงยังใช้ได้อยู่ไหมคืออยู่เป็นห่วงลูกหรือว่าเริ่มเป็นห่วงหน้าตาของตัวเองไปแล้วคือตอนเนี้ยอยู่กลัวใครโดนเหยียดหยามกันแน่เมื่อลูกตัวเองยอมรับได้อะอยู่แค่โอเคกับลูกแค่นั้นก็จบแล้วปะใช่ปะมันเป็นประมาณนั้นตอนนี้เราก็รู้สึกว่าแบบในมุมของความเป็นห่วงเราเข้าใจเว้ยแต่ว่าในอีกมุมนึงเราก็รู้สึกว่าแบบเมื่อมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยสรุปตอนนี้ใครกันแน่คือห่วงที่แบบจะโดนในการแบบบูลลี่อะไรและจัดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยคุณหรือเปล่าประมาณนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปขยี้ตอนที่แบบซีนน้องทินโอ้ยแต่ว่าตอนแรกที่พบทีมาเจอธินกรอ่ะอุ้ยที่กลับจากทำงานอ่ะที่น้องนอนที่โซฟาพบทีก็คงมีความรู้สึกเยอะแยะมากมายเนาะที่เกิดขึ้นในหัวใจเขาอ่ะเขาไม่รู้เหมือนกันว่าระยะเวลามันจะกระชั้นขนาดนี้แล้วไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอีกไหมอะไรเงี้ยเขาจะรอดกลับมาไหมคือณจังหวะนั้นอ่ะคือเขาอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้คือคิดในมุมของความที่แบบว่าลองคิดว่าเราเป็นคนจริงๆที่กำลังจะไปเผชิญกับเหตุการณ์นั้นอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราได้เห็นความรู้สึกของเขาที่มันถ่ายทอดออกมาเหมือนกันว่ามันมีความรู้สึกหลายๆอย่างแล้วก็เขากลัวการเกิดการจลาจลเนาะคือมันก็แบบอยากจะปกป้องคนที่เขารักพยายามทำให้คนนี้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ยมันเป็นอีกซีนนึงที่ผมชอบเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่มีคำพูดอะแต่น้ำตามันสามารถเล่าในความรู้สึกของภพได้เหมือนกันว่าภพกำลังรู้สึกอะไรอยู่แล้วก็เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบที่ธินกรแบบมีอะไรบอกได้ไหมอะไรเงี้ยพยายามบอกแล้วแบบมันก็เป็นอีกจูบหนึ่งที่แบบไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันจะจบดีอย่างนี้พี่ก็บิวเกินถ้าคือเอาจริงๆอ่ะเราเข้าใจในบ๊อบทีว่าเขาไม่รู้จะต้องเจออะไรไงแต่ว่าแบบช่องวันนี้บิวกันสนั่นแบบ22ก็1ที23ก็1ทีบิวกันอยู่อย่างนั้นไม่ต้องออกไม่ต้องนู่นไม่ต้องนี่ไม่ต้องนั่นเอาเวลาบิวไปให้มันปฏิวัติอ่ะคือมันก็เลยเกิดความอึดอัดในช่วงนี้แหละที่มันเกิดขึ้นแบบโอ้ยคืออยากจะรู้จริงๆว่าถ้ามันถึงวันปฏิวัติเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเอากูร้องให้ชึงแล้วทำไมแล้วสุดท้ายมันก็อ๋อไม่อะไรเงี้ยอยากให้ร้องไห้เฉยๆหรือ
จังซี่หรืออะไรอย่างงี้แต่ว่าชอบนะชอบอันนี้เป็นอย่างแรกที่ชอบน้ำตาแมะแรกของเมะของเราเหมือนกันอันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากๆต่อมาเรามาเล่าต่อดีกว่าว่าแบบเขาก็ไม่เคยบอกเราเลยนะว่าธินกรรู้หรือไม่รู้อะซึ่งอันนี้มันเป็นปลายเปิดป้ะหรือว่ายังไงนะผมแค่มองว่าไม่รู้ในอนาคต EP ที่เหลือเขาจะเล่าไหมนะแต่ผมแค่มองว่าทุกอย่างที่พบทีพูดอะมันหินธินกรมาเยอะมากๆเลยนะจนผมคิดว่าจริงๆแล้วธินกรก็ควรจะรู้แต่ว่าสมมติว่าถ้าธินกรรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็อาจจะเป็นการห้ามปรามหรอไปบอกพ่อหรอว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นแต่ว่าในเมื่อเขาเห็นว่าประชาชนกำลังมาร้องทุกข์ต่างๆเขารู้ว่าแบบเขาจะอยู่ข้างคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้อะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยหรือว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะคือมันมีหลากหลายมุมมากที่ผมคิดว่าเราจะว่าน้องรู้ก็น้องรู้นะหรือว่าน้องรู้แต่น้องไม่ทำอะไรเพราะน้องก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเพราะว่าน้องก็บอกว่าตัวเองอะทำอะไรไม่ได้เพราะน้องเป็นคนตัวเล็กคนหนึ่งอะไรเหมือนกันถึงแม้เขาจะเป็นเจ้าเป็นนายมันเรื่องเหตุนี้เขาก็เลยแบบว่าไม่พูดอะไรเพิ่มเติมไม่พูดมากปล่อยให้เรื่องราวมันเกิดแล้วลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าลองสิ่งใหม่ๆดูเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยน้องก็เลยแบบว่าไม่พูดอะไรคือผมค่อนข้างบอกว่าถ้าตอบจากนี้ EP ที่เหลือเขาไม่เล่าตรงนี้ต่อผมว่ามันก็ค่อนข้างปลายเปิดในมุมมองให้เราได้ถกกันนะว่าจริงๆแล้วธินกรรู้หรือไม่รู้ในเรื่องที่พบทีกำลังจะทำอันนี้ทุกคนคิดว่ายังไงหรือผมพลาดตรงไหนไปวะแต่นี่มันมาถึงจุดที่ไคลแม็กซ์ไฮไลท์ของเราแล้วสิก็ชีวิตเขาไม่ได้ต้องการอะไรแล้วอะนอกจากพบทีอะขอแค่เขามีความสุขได้ไหมกับซีนของพ่อกับลูกในการปะทะกันอีกแล้วซึ่งจริงๆฉากนี้มันเป็นฉากที่คุ้นตาเหมือนกันเหมือนเราเคยเห็นมาแล้วในการที่ลูกนั่งพนมมือให้กับพ่อเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยความรู้สึกที่น้องโตขึ้นน้องกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นน้องเรียกร้องเพื่อตัวเองมากขึ้นซึ่งฉากนี้มันเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่าแบบมันบีบคั้นหัวใจมากๆเหมือนกันในความรู้สึกที่แบบว่าเราทำทุกอย่างให้กับครอบครัวได้ทุกอย่างแต่ครอบครัวให้สิ่งที่เป็นความสุขกับเราไม่ได้เลยแล้วเราต้องรู้สึกยังไงอะไม่ว่าจะอ้อนวอนขอจะร้องขอมากแค่ไหนอะถึงขนาดบอกจุดประสงค์ของตัวเองแล้วอะว่าต้องการสิ่งนี้อะแต่เขาก็ให้ไม่ได้อะแล้วเราต้องรู้สึกยังไงอะคือผมแค่มองว่าตอนนี้ผมดีใจแล้วผมชอบมากที่ธินกรอะยืนหยัดเพื่อตัวเองแล้วกล้าที่จะต่อสู้กับพ่ออะไรเงี้ยถึงแม้พ่อจะรู้สึกว่าแบบไม่ภูมิใจในตัวลูกคนนี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเลยเว้ยเพราะสุดท้ายแล้วอะเขาก็ควรจะต้องเลือกความสุขของตัวเองหรือชีวิตเขาก็ต้องเป็นของเขาเองสิเพราะว่าเขารู้แล้วว่าการที่เขาเลือกในเส้นทางนั้นมันไม่มีความสุขมากพอทำไมถึงไม่ยอมฟังกันบ้างหรือจะต้องรอให้เราตายไปก่อนจริงๆถ้าผมแค่มองว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าพ่อไม่ยอมขนาดนี้แล้วพ่อจะกักขังนงเหนียวกันขนาดเนี้ยมี2เส้นทางคืออย่างแรกคือหนีไปให้ได้กับ2คือพ่อจะเห็นผมยอมผมเห็นผมตายปะล่ะคือผมแค่รู้สึกแค่นั้นเลยอะเพราะว่าพ่อเขาแบบค้านหัวชนฝาหรือว่าเขาไม่เอาแน่นอนแต่คำพูดที่ผมรู้สึกว่าแบบมันก็จริงอะในความรู้สึกคือคำพูดที่ทีนพูดว่าท่านพ่อต้องทำขนาดนี้เลยเหรอผมว่ามันจริงเพื่อความสุขของเขาอะเขาขอร้องแค่เพื่อความสุขของเขาอะคุณต้องลงมือถึงขนาดนี้เลยเหรอคือเรารู้นะว่าการยอมรับของพ่อมันยากมากเพราะว่าพ่อเขาแบกรับหน้าที่ภาระในการสืบทอดอำนาจของตัวเองอะไรเงี้ยคือเขาคลั่งไคล้ในตระกูลของตัวเองมากเขาอยากให้มันเป็นไปตามที่เขาคิดเขาไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดคือตอนนี้ผมแค่มองว่าเราเริ่มไม่คิดแล้วแหละว่าคือเขาอาจจะห่วงหรือว่าอะไรก็ได้ว่าแบบลูกจะโดนเหยียดย่ำเหยียดหยามอะไรก็ตามแต่ตอนเนี้ยมันก็เหมือนเขาเริ่มห่วงตัวเองมากกว่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วเริ่มไม่เห็นใจใครแล้วอะผมแค่มองว่ามันไม่เหมือนตอนนั้นเลยเว้ยที่พ่อรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพ่อขอโทษนะที่ทำกับลูกแบบนั้นมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วอะเราก็หวังว่าพ่อจะเข้าใจหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดแล้วพ่อคงให้ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยแต่เราคิดในมุมของธินกรเหมือนกันว่าเขาพูดมาขนาดนี้แล้วอะจะไม่ให้เขาจริงๆหรอเขาแค่ต้องการมีความสุขหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมพูดจริงๆนะว่าคำพูดของธินกรนี่คือมันอิมแพคต่อเรามากๆอะในจังหวะที่เขาแบบขอร้องพ่อเขาอะไรเงี้ยทุกคำพูดที่มันออกมามันทำให้เราได้สัมผัสได้เลยว่าเขารักคนคนนี้มากแค่ไหนอ่ะเขาขอแค่การที่เขาได้อยู่กับคนที่เขารักมันไม่ได้หรอมันเป็นความสุขเดียวในชีวิตของเขาจริงๆเพราะว่าเราก็เห็นจริงๆนะว่าทุกอย่างที่เขาทำมันเป็นหน้าที่เขาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาแค่ร้องขอแค่เนี้ยมันไม่ได้จริงๆหรอแล้วเวลาน้องพูดออกมาผมรู้สึกว่าแบบผมมันกินใจสำหรับผมมากๆอะไรเงี้ยดูกี่ครั้งก็รู้สึกว่าแบบมันคิดถึงว่าแบบน้องต้องผ่านอะไรมาใน11 ปีที่ผ่านมาการต้องฝืนทนความรู้สึกเก็บงำความคิดถึงต่างๆแต่พอได้มาใช้ชีวิตที่เป็นความสุขของเขาแล้วเนี่ยกับโดนห้ามปรามกับโดนสิ่งที่ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยต้องถ่ายทอดตัวนี้มาได้ดีมากๆทำไมเราต้องร้องขอให้ตัวเองได้มีความสุขด้วยวะอันนี้ผมว่ามันใจดำเกินเนาะ
แต่มันก็จริงอ่ะคือเขาไม่เคยขออะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะคือเขาทำตามคำสั่งมาตลอดเนาะเท่าที่เราจำได้อะไรเงี้ยจังหวะที่พ่อตบอ่ะมันเจ็บหัวใจมากๆเลยนะเพราะว่าคือด้วยแรงต่างๆ แล้วด้วยช็อตมุมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบโหลูกชายโดนตบแรงมากคือหัวใจสลายในฐานะคนดูที่แบบโหน้องทินต้องมาเจอแบบนี้หรอไม่นะอะไรเงี้ยเขาจะต้องตบน้องทินทำไมมันเลยกลายเป็นว่าในจังหวะที่ตัดมาให้คุณย่าได้เห็นว่าแบบคุณย่าได้ฟังด้วยผมรู้สึกว่าแบบมันไม่มีความหมายอะไรเลยรู้ก็รู้ไปเถอะตอนเนี้ยใครจะรู้ทั้งโลกจะรู้ว่าผมรักกับใครก็ให้มันรู้ไปเถอะเพราะว่าตอนเนี้ยผมก็ยืนอยู่ปากเหวเหมือนกันว่าผมจะได้มีโอกาสมีความสุขไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็รู้ไปเถอะอะไรเงี้ยมันเลยแบบไม่ได้โอ้ my god สำหรับผมมากผมแค่มองว่าแบบอย่างน้อยผมดีใจนะที่ย่ามาได้ยินเพราะว่าย่าในอดีตเนี่ยคุณย่าจะออกเลิศเสมอเพราะว่าเขาไม่ต้องถืออะไรอำนาจเลยเนาะแล้วเขาไม่ต้องคิดถึงตระกูลอะไรมากหมายถึงว่าการสืบทอดตระกูลในการแบกภาระว่าแบบต้องมีใครมาสืบทอดต่ออะไรเงี้ยแต่เขาคิดถึงแบบความสุขมาก่อนขอบคุณในจังหวะที่ย่าเดินมาแล้วแบบหอบกระเป๋ามาด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกผมคิดว่าในกระเป๋านั้นจะมีเสื้อผ้าให้น้องน้องไปนะอะไรเงี้ยว่าแบบไปอยู่กับภพก็ได้อะไรเงี้ยคือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงย่าก็ช่วยอยู่แน่นอนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าในจังหวะที่ย่าเดินมาก็ร้องไห้ก็นิดนึงสุดยอดเลยแต่จังหวะที่แบบว่าพอเปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วเราได้เห็นว่าแบบคุยมันเป็นสมบัติที่เกิดขึ้นแล้วย่าแบบให้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบขอบคุณนะเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เปิดมาเป็นสมบัติอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็อยากให้ชีวิตของหลานของเขาไปได้ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่เลือกความสุขให้ก็แล้วกันในประมาณนี้แต่ผมให้จริงๆเบสซีนที่แบบน้องขอร้องพ่อขอร้องแค่มีความสุขคือผมอะเวลารีแคปผมนั่งไล่ดูไปด้วยใช่ไหมครับแล้วผมรู้สึกว่าแบบพอมันไล่มาถึงซีนนี้มันเป็นซีนที่แบบโหถึงใจมากๆอะไรเงี้ยมันแบบโอ้มันเอาเรื่องมันสุดยอดอะดีว่ะเพื่อนแสดงว่าน้องถูกจับมาแป๊บเดียวเองดีใช่ปะอาจจะไม่กี่ชั่วโมงเนาะแล้วก็ออกไปแล้วเขาก็ปฏิวัติกันเลยมันคือวันเดียวกันปะหรือว่ามันข้ามวันแล้วมันไม่ควรจะข้ามวันดีเพราะว่าข้ามดีเนาะมันก็น่าจะประมาณวันหนึ่งพอดีปะคืนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าที่มันจับมา23ปะเพราะว่าพบทีบอกว่าพรุ่งนี้อยู่บ้านไม่รู้แต่ก็นั่นแหละก็คือตรงนี้มันคือเบสซีนจริงๆเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็จบด้วยการที่แบบปฏิวัติได้สำเร็จคือในตอนเนี้ยมันเริ่มสำเร็จแล้วแต่ว่ามันก็ยังจะมี after effect ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่อะไรเงี้ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็รอดูต่อไปก็แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะทุกคนเพราะว่าใน EP นี้เนี่ยโดยรวมผมรู้สึกว่ามันหลายอารมณ์หลายความรู้สึกมากแล้วก็เราได้รับโมเมนต์เยอะเนาะแล้วก็มันบิ้วเราหลายมูดมากผมรู้สึกว่ามันมีทั้งความอึดอัดมันมีทั้งความลุ้นหม่นในใจเศร้าน้ำตาไหลซาบซึ้งขอบคุณอะไรเงี้ยมันมีทุกอย่างเลยแล้วจบด้วยความมึนงงในที่นี้หมายถึงว่าแบบเอ้าพี่จะเอาแค่นี้มาให้ผมดูด้วยเหรอพี่บิ้วผมมาเยอะขนาดนี้แต่ว่าพี่จบการปฏิวัติด้วยการที่ทุกคนมึนซึงตึงแล้วผมล่ะทิ้งผมไว้กลางทางเกินบออะไรเงี้ยแล้วผมต้องรออีก1 อาทิตย์เพื่อที่ผมจะได้ดูว่าพี่กำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อกันและกันมากขึ้นแต่ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะผมถามอย่างนี้ว่าดีกว่าว่าถ้าภพทีกับเทนกรได้เจอกันหลังปฏิวัติอ่ะมันจะเป็นยังไงคำพูดที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นไงคือผมไม่รู้เลยว่าคำพูดแรกที่เขาเจอกันเขาจะพูดอะไรกันหรือว่ามันจะเกิดเป็นโมเมนต์อะไรเขาจะกอดกันแล้วก็บอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วในฝั่งภพทีที่พูดขึ้นมาหรือว่าเทนกรกำลังจะรู้สึกว่าแบบภพทีเธอทำอะไรหรือว่าแบบก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันหรือว่าคือตอนเนี้ยมันมีสิ่งหนึ่งคือน้องหนีออกมาจากบ้านแล้วน้องก็เหมือนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วน้องจะลืมวรากุลวาทินไปเลยได้ไหมแล้วก็ไม่สนแล้วว่าใครจะเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วชีวิตเราจะได้ดีขึ้นแบบนี้มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปได้เลยว่าครอบครัวก็ยังรักอยู่แต่ว่ามันเกิดปัญหาทุกคนคิดว่าไงผมถามทุกคนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีไอเดียแล้วผมรู้สึกว่าพี่ทิ้งกันไว้กลางทางเกินก็ EP นี้ยังขนาดนี้ EP หน้าจะขนาดไหนก็รอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมทุกคนเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในมุมมองของทุกคนจะเป็นจังไดเพราะว่ามันหลายอารมณ์เนาะ EP หน้าก็คงเดรสเหมือนกันเดรสสมอลเล่ก็แชร์กันนะทุกคนอยากรู้เหมือนกันสำหรับผมประมาณนี้ก็แล้วกันต้องเตรียมตัวไปเช็ดน้ำตาอีกทีอะไรเงี้ยแล้วแบบเดี๋ยวก็ฝากทุกคนคอมเมนต์พูดคุยกันนะผมเดี๋ยวผมมาไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกับทุกคนในคอมเมนต์ต่อในผม EP นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในอรุณรุ่ง EP ต่อไปเดี๋ยว EP นี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย